สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้ผมก็จะมาวาดตัวละครที่เพื่อนๆน้องๆขอกันเข้ามานั่นก็คือเจ้าวัวดาวเสาร์นั่นเองครับทุกคนครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครจากอิตาเลียนเบลลอตนะครับที่เพื่อนๆน้องๆขอกันเข้ามาคลิปนี้ผมก็จัดให้เลยนะครับสำหรับวัวดาวเสาร์โอเคถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปรับชมกันได้เลย
โอเคครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับวัวดาวเสาร์จากอิตาเลียนเบนล็อตที่เพื่อนๆน้องๆขอกันเข้ามา และเพื่อนๆน้องๆคนไหนถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปด้วยอยากจะได้ตัวละครตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าและก็คลิปต่อไปเลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ